มนุษย์คนหนึ่งจะทนได้นานแค่ไหนหากถูกขังอยู่ในนรกที่ไม่มีวันได้พบกับอิสรภาพเรื่องราวของปาปิยองผู้ที่สูญสิ้นอิสรภาพแต่เขากลับไม่ยอมแพ้ชายผู้เปลี่ยนแพ้ลูกมะพร้าวให้กลายเป็นปาฏิหาริย์แห่งเสรีภาพการหลบหนีจากเกาะปีศาจที่ไม่มีใครเคยหลบหนีได้นี่คือเรื่องจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านิยายกำลังจะถูกเปิดเผยสวัสดีครับวันนี้ช่อง Mad Time Machine จะพาคุณไปพบกับความมืดมิดของมหาสมุทรที่บ้าคลั่งที่สุดและหน้าผาสูงชันของคุกเกาะปีศาจมันถูกขนานนามว่าเป็นคุกนรกบนดินและไม่มีใครเคยแหกคุกนี้ออกไปได้แต่ชายคนหนึ่งกล้าที่จะเดิมพันชีวิตครั้งนี้ด้วยแพลูกมะพร้าวเขาจะหลบหนีออกจากเกาะนรกนี้ได้หรือไม่เรามาร่วมเดินทางในครั้งนี้ไปด้วยกันครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยในปี 1931 ท่ามกลางบรรยากาศในกรุงปารีสองลี ชาริแยร์เดินผ่านในย่านมองมาร์ทโดยมานักเลงผู้มั่งคั่งเขาคือนักโจรกรรมมือหนึ่งที่รักอิสระเหนือสิ่งอื่นใดชื่อเล่นของเขาคือปาปิยองแปลว่าผีเสื้อที่มาจากรอยสักขนาดใหญ่บนหน้าอกมันคือเครื่องเตือนใจว่าหัวใจของเขานั้นรักเสรีภาพและพร้อมที่จะโบยบินไปที่ไหนก็ได้ตามใจปรารถนาแต่ความสุขนั้นก็จบลงเมื่อเขาถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมชายคนหนึ่งถึงแม้ว่าเขาจะยืนยันว่าถูกใส่ร้ายโดยตำรวจและสายลับแต่เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในห้องพิจารณาคดีที่ตึงเครียดองลียืนอยู่ตรงหน้าผู้พิพากษาด้วยอาการที่โกรธแค้นเมื่อศาลตัดสินสั่งพิพากษาจำคุกเขาต้องเดินทางไปยังเฟรนช์เกนาอาณานิคมนักโทษที่ไม่เคยมีใครรอดกลับมาเขาถูกบังคับให้เปลี่ยนเสื้อผ้าจากชุดที่หรูหรากลายเป็นชุดนักโทษลายทางสีชมพูขาวและถูกตีตวนที่ข้อเท้าเสียงเหล็กกระทบพื้นหินคือกุญแจดอกแรกที่กักขังอนาคตของเขาไว้ในความมืดมิดเรือลำหนึ่งทอดสมอรอเขาอยู่มันคือคุกลอยน้ำที่จะพานักโทษกว่า800ชีวิตมุ่งหน้าสู่อาณานิคมพ้นทะเลที่มีชื่อว่าเฟรนช์เกนาภายในกรงเหล็กใต้ท้องเรือที่มืดมิดมันอบอวลไปด้วยกลิ่นเหงื่อและความร้อนระอุภายในห้องแคบๆนั้นองลีต้องนั่งรวมกับนักโทษที่โหดเหี้ยมที่สุดในฝรั่งเศสแต่ท่ามกลางความวุ่นวายองลีสังเกตเห็นชายคนหนึ่งที่สวมแว่นตาเขาดูอ่อนแอชื่อของเขาคือลุยส์เดกานักปลอมแปลงพันธบัตรที่มั่งคั่งที่กำลังจะถูกนักโทษคนอื่นลุมทำร้ายเพื่อชิงทรัพย์องลีเสนอตัวเป็นผู้พิทักษ์ให้กับเดกาเพื่อแลกกับการสนับสนุนทางการเงินที่เดกานั้นซ่อนไว้ในกระบอกโลหะเพื่อใช้เป็นทุนสำหรับการวางแผนเพื่อการหลบหนีในอนาคตเมื่อมีนักฆ่าพยายามบุกเข้ามาชิงเงินของเดกาองลีได้แสดงความกล้าหาญในการจัดการศัตรูทำให้คนทั้งเรือได้รู้ว่าผีเสื้อตัวนี้นั้นมีหนามที่แหลมคมและพร้อมจะปกป้องพวกพ้องหลังจากรอนแรมมาหลายสัปดาห์แผ่นดินของเฟรนช์เกนาก็ปรากฏขึ้นมันคือป่าทึบสีเขียวชอุ่มที่ดูสวยงามแต่นักโทษทุกคนรู้ดีว่ามันคือนรกสีเขียวที่กำลังรอพวกเขาอยู่เมื่อก้าวเข้าสู่ท่าเรือความร้อนชื้นของเขตศูนย์สูตรพุ่งเข้าปะทะร่างในทันทีองลีมองเห็นผู้คุมในชุดขาวและปืนยาวที่พร้อมจะลั่นไกหากใครคนหนึ่งนั้นคิดที่จะหลบหนีทันใดนั้นเสียงผู้บัญชาการก็ดังขึ้นเขาประกาศว่าป่าและทะเลคือผู้คุมของพวกคุณใครที่คิดจะหนีจะกลายเป็นอาหารของฉลามหรือไม่ก็จะถูกฝังใต้ผืนป่าดงดิบแห่งนี้ในช่วงแรกองลีต้องไปทำงานตัดไม้ในป่าลึกงานที่ต้องใช้พละกำลังอันมหาศาลใต้แสงแดดและฝนที่ตกชุกร่างกายของนักโทษหลายคนเริ่มทรุดโทรมจากความหิวและโรคภัยทุกครั้งที่หยุดพักองลีไม่ได้มองหาพื้นที่เพื่อพักผ่อนแต่ภารกิจของเขานั้นคือการจดจำจังหวะของคลื่นและตำแหน่งของเรือและตะเวนอย่างเงียบเชียบเพื่อรอคอยโอกาสคืนแรกในโรงนอนที่แออัดและอบอวลไปด้วยกลิ่นเหม็นองลีกระซิบกับเดก้าว่าเราจะไม่อยู่ที่นี่จนวันตายผีเสื้อของข้าต้องได้โบยบินอีกครั้งและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการแหกคุกครั้งนี้ในเดือนพฤศจิกายนปี 1933 การแหกคุกครั้งแรกก็เริ่มขึ้นองลีใช้จังหวะที่พายุฝนกระหน่ำลอบหนีออกจากสถานพยาบาลที่ตั้งอยู่ภายในนิคมเฟรนช์เกนาพร้อมกับเพื่อนนักโทษที่มีชื่อว่ามาตูแลต
และครูซิโอดพวกเขาปีนข้ามกำแพงคุกที่เต็มไปด้วยลวดหนามรอยแผลจากลวดหนามนั้นไม่สามารถหยุดยั้งพวกเขาได้เพราะกลิ่นไอของเสรีภาพนั้นอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นพวกเขาแอบซื้อเรือไม้ลำเล็กที่เกือบจะผูกพังจากคนท้องถิ่นการลากเรือลงหาสมุทรที่บ้าคลั่งท่ามกลางคลื่นยักษ์คือการเดิมพันชีวิตครั้งสำคัญเรือของพวกเขาถูกพัดไปติดที่เกาะพีเจียนมันคือสถานที่กักกันผู้ป่วยโรคเรื้อนที่ใครๆต่างก็หวาดกลัวแต่สำหรับอองลีนั้นเขามองเห็นโอกาสเพราะที่นี่คือที่เดียวที่ผู้คุมจะไม่กล้าตามมากลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อนลองใจเขาด้วยการยื่นแก้วน้ำให้อองลีรับแก้วใบนั้นแล้วดื่มน้ำอย่างไม่รังเกียจการกระทำนี้ทำให้เขาได้รับความไว้วางใจและพวกเขาก็มอบเรือลำใหม่และเสบียงให้กับอองลีพวกเขาต้องพยายามล่องเรือกว่า 1,000 ไมล์เพื่อไปยังโคลัมเบียตลอดทางต้องสู้กับความหิวและดวงอาทิตย์ที่แผดเผาจนผิวหนังเริ่มแตกแห้งและแสบร้อนในที่สุดแผ่นดินโคลัมเบียก็ปรากฏขึ้นแต่ความหวังที่จะเป็นอิสรภาพกลับพังทลายลงเมื่อพวกเขาถูกทหารล้อมจับในทันทีหลังจากที่เรือเทียบท่าได้ไม่นานอองลียังไม่ยอมแพ้เขาฉวยโอกาสที่ตอนฝนตกหนักหนีออกจากห้องขังในโคลัมเบียเพียงลำพังและหายเข้าไปในป่าลึกที่หนาทึบและมืดมิดเขาได้รับการช่วยเหลือจากชนเผ่ากัวจิล่าอองลีได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเขาเปลี่ยนจากนักโทษกลายเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าเขาเรียนรู้การใช้ชีวิตตามธรรมชาติและจิตวิญญาณของป่าอองลีได้ใช้ทักษะดำน้ำที่เคยฝึกมาช่วยชนเผ่าหาไข่มุกใต้ทะเลเขาได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระร่างกายของเขาเริ่มมีรอยสักลวดลายพื้นเมืองเพิ่มขึ้นตามกาลเวลาเขาได้ใช้ชีวิตร่วมกับหญิงพื้นเมือง2พี่น้องและมีลูกด้วยกันชีวิตที่นี่นั้นเหมือนฝันที่งดงามที่สุดแต่อดีตที่ปารีสยังคงเป็นแผนในใจของเขาวันเวลาผ่านไปอองลีกลายเป็นพ่อคนเขามองดูเด็กน้อยที่เกิดจากความรักท่ามกลางธรรมชาติแต่ลึกๆในใจของเขานั้นยังคงมีอดีตที่คอยหลอกหลอนกับคำพิพากษาว่าเขานั้นเป็นฆาตกรอองลีตัดสินใจว่าเขาจะกลับไปเขาไม่อาจทิ้งความอัปยศที่ปารีสไว้เบื้องหลังได้เขาบอกลาครอบครัวในป่าด้วยหัวใจที่แตกสลายเพื่อกลับไปพิสูจน์หาความจริงแต่โชคชะตาก็เล่นตลกเมื่อเขากลับสู่เมืองเขาถูกแม่ชีคนหนึ่งที่เขาเคยไปขอความช่วยเหลือทรยศโดยการแจ้งตำรวจให้มาจับเขาอองลีถูกควบคุมตัวและส่งกลับเฟรนช์เกนาด้วยโซ่ตรวนที่แน่นหนาอองลีถูกใส่โซ่ตรวนที่แน่นหนากว่าเดิมเขาถูกโยนลงใต้ท้องเรือเพื่อส่งกลับไปยังเฟรนช์เกนาสายตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้นในใจเรือจอดเทียบท่าอีกครั้งบนเกาะแห่งการลงโทษอองลีจ้องมองกำแพงคุกที่ไม่มีหน้าต่างเขารู้ว่าสิ่งที่รอเขาอยู่นั้นมันคือความมืดที่ไร้จุดจบอองลีถูกกักขังในห้องแคบๆประตูเหล็กนั้นปิดสนิททิ้งเขาไว้กับความเงียบและกลิ่นอับชื้นเขาเริ่มนับการก้าวเดินในความมืดเพื่อรักษาความทรงจำทุกวันผู้คุมจะเดินบนทางเดินเหนือศีรษะของเขาและจ้องมองลงมาผ่านตาข่ายเพื่อดูว่าเขายังมีสติอยู่หรือไม่อองลีต้องเสแสร้งทำเป็นมนุษย์ที่ไร้ชีวิตความเงียบเริ่มทำงานของมันเสียงของหัวใจเต้นดังราวกับเสียงกลองอองลีต้องใช้พลังใจทั้งหมดเพื่อไม่ให้ตัวเองกรีดร้องมันออกมาในบางครั้งเดกาเพื่อนของเขาแอบส่งเนื้อมะพร้าวให้เขาผ่านผู้คุมที่ติดสินบนได้สิ่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหารแต่มันคือสัญลักษณ์ของมิตรภาพร่างกายของอองลีนั้นผอมโซอย่างเห็นได้ชัดแต่ดวงตาของเขายังคงเปล่งประกายความแค้นเขาปฏิเสธที่จะยอมแพ้ต่อระบบที่พยายามจะทำลายเขาเมื่อเขาได้รับอนุญาตให้ออกมาเดินเล่นชั่วคราวเขาจ้องมองไปยังทะเลเต็มไปด้วยฉลามเขาเห็นครีบฉลามสีดำตัดกับผิวน้ำแต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่ความกลัวมันคือโอกาสทันใดนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นลูกสาวของผู้คุมพัดตกลงไปในน้ำท่ามกลางเสียงหวีดร้องอองลีไม่ลังเลเขาคือคนเดียวที่กล้ากระโดดลงไปช่วยอองลีคว้าตัวเด็กหญิงคนนั้นไว้ได้เขาต้องต่อสู้ทั้งกระแสน้ำและฉลามที่หิวโหยและเขาได้กลายเป็นฮีโร่ในชั่วพริบตาด้วยความซาบซึ้งใจ
ผู้บัญชาการลดหย่อนโทษให้เขาอองลีถูกย้ายกลับมายังคุกปกติที่มีแสงสว่างอีกครั้งอองลีเริ่มแผนการใหม่เขาเริ่มพูดคุยคนเดียวและหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเพื่อให้หมอตัดสินว่าเขาเริ่มวิกลจริตเพื่อที่จะได้ส่งเขาไปยังสถานพยาบาลเมื่อเขาได้ไปที่นั่นเขาได้พบกับเดกาอีกครั้งแต่เดกาพยายามเตือนเขาว่าที่นี่คือสุดทางแล้วเพื่อนอย่าหาทางหนีอีกเลยแต่อองลีเลือกที่จะไม่ฟังคำเตือนนั้นการพยายามหนีในครั้งนี้ก็ล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งเพราะพายุถล่มเรือของเขานั้นถูกซัดไปกระแทกโขดหินในการหลบหนีครั้งนี้อองลีก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดทางการตัดสินใจที่เด็ดขาดอองลีถูกพาตัวขึ้นเรือเล็กเขาถูกส่งไปที่เกาะปีศาจสถานที่กักขังนักโทษทางการเมืองที่ไม่มีใครเคยหลบหนีได้เมื่อไปถึงเกาะอองลีเห็นความเป็นจริงที่น่ากลัวเกาะแห่งนี้ไม่มีรั้วกั้นเพราะมีหน้าผาที่สูงชันและล้อมรอบด้วยคลื่นยักษ์มันคือรั้วที่แข็งแกร่งที่สุดบนเกาะปีศาจมีเพียงนักโทษไม่กี่คนพวกเขาอยู่กันอย่างสงบและสิ้นหวังส่วนอองลีนั้นเขาใช้เวลาทั้งวันยืนอยู่บนหน้าผาสูงเพื่อมองหาโอกาสในการหลบหนีครั้งต่อไปแม้จะถูกส่งมาบนเกาะที่หลบหนียากที่สุดแต่อองลียังคงจ้องมองไปที่ขอบฟ้าเขากำลังคิดคำนวณในสิ่งที่ไม่มีใครเคยคาดคิดนั่นคือจังหวะของมหาสมุทรขออธิบายเกร็ดความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเกาะปีศาจครับในนิคมเรือนจำเฟนเกียนานั้นประกอบด้วยเรือนจำหลายแห่งมีทั้งบนแผ่นดินและบนเกาะอีก3แห่งได้แก่เกาะรอยัลเกาะเซนต์โจเซฟและเกาะปีศาจซึ่งเกาะปีศาจแห่งนี้เป็นเกาะที่มีขนาดเล็กที่สุดที่อยู่ในกลุ่มของเกาะซาเวชันมันใช้คุมขังนักโทษทางการเมืองและนักโทษที่ถูกแยกขังเดี่ยวบนเกาะแห่งนี้มีชื่อเสียงเรื่องความโหดร้ายและหนีได้ยากมากอองลีไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆเขาใช้ไม้ขีดเขียนลงบนแผ่นหินเพื่อนับเวลาของคลื่นทะเลแต่ละลูกเขาเฝ้ามองเพื่อเก็บข้อมูลของสีน้ำทะเลและแรงของลมทันใดนั้นคลื่นยักษ์ลูกหนึ่งก็ซัดขึ้นมาสูงกว่าระดับปกติอองลีรับรู้ได้ทันทีว่านี่แหละคลื่นที่จะพาข้าไปสู่อิสรภาพอองลีรวบรวมลูกมะพร้าวแห้งจากทั่วทั้งเกาะเขาเลือกมะพร้าวที่เบาที่สุดและไม่มีน้ำอยู่ข้างในเพื่อการลอยตัวที่สมบูรณ์แบบเขาใช้เถาวัลย์และเศษเชือกที่เก็บสะสมมานานมามัดถุงมะพร้าวเข้าด้วยกันอย่างแน่นหนาเขาทำชูชีพ2ชุดหนึ่งสำหรับเขาและอีกชุดหนึ่งสำหรับซิลแวงเขาคือเพื่อนอีกคนที่ได้รู้จักกันบนเกาะแห่งนี้ในวันหลบหนีอองลีกระซิบกับซิลแวงว่ากระโดดไปกับข้าหรือจะตายอยู่ที่นี่ซิลแวงมองมหาสมุทรด้วยความหวาดกลัวแต่ก็พยักหน้ายอมรับทั้งสองยืนอยู่ในจุดที่ต้องกระโดดอองลีนับให้สัญญาณ3 2 1ไปเดี๋ยวนี้อองลีตะโกนดังขึ้นมาทันใดนั้นทั้ง2คนกระโดดออกจากหน้าผาลงสู่ความมืดมิดเบื้องล่างมันคือการเดิมพันด้วยชีวิตในเสี้ยววินาทีน้ำทะเลเย็นเฉียบพุ่งปะทะล่างอองลีรู้สึกเหมือนว่าร่างกายจะแตกเป็นเสียงแต่ในช่วงพริบตานั้นสิ่งที่เขารอคอยก็มาถึงมันคือคลื่นยักษ์ลูกที่7มันม้วนตัวและผลักพวกเขาออกห่างไปจากเกาะอย่างรวดเร็วอองลีมองเห็นเงาของเกาะปีศาจที่เล็กลงเรื่อยๆในความมืดเมื่อถึงเช้าวันใหม่ทั้ง2คนลอยอยู่กลางมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาลรอบกายมีเพียงน้ำทะเลสีน้ำเงินเข้มและแสงแดดที่ร้อนแรงเมื่อความหิวเข้าจู่โจมพวกเขาต้องเจาะถุงแพเพื่อหยิบลูกมะพร้าวมาขูดกินเนื้อมะพร้าวแห้งนั้นกลายเป็นอาหารที่เลิศรสที่สุดในชีวิตในค่ำคืนที่2พายุฝนตกลงมาอย่างหนักทั้ง2คนรีบอ้าปากเพื่อรับน้ำจืดน้ำฝนในคืนนั้นคือสิ่งที่ช่วยไม่ให้พวกเขาตายจากความกระหายครีบสีดำของฉลามว่ายวนรอบแพมะพร้าวของพวกเขาอองลีต้องพยายามไม่เคลื่อนไหวแรงเกินไปเพื่อไม่ให้ดึงดูดความสนใจของฉลามก้าวเข้าสู่วันที่3พวกเขาทั้ง2คนเริ่มเพ้อเจ้อซึ่งเป็นผลมาจากความร้อนและไอเกลือทะเลซิลแวงเริ่มเสียสติและพยายามจะว่ายน้ำออกไปเองอองลีนั้นต้องรีบดึงตัวเขากลับมาและในที่สุดปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอองลีเห็นเส้นสีเขียวบนขอบฟ้าเขาตะโกนด้วยเสียงที่แหบผ้าว่า
แผ่นดินซื้อแวงมองดูนั่นสิมันคือแผ่นดินพวกเขาพยายามพายแพมะพร้าวด้วยมือเปล่าที่เหลือแต่กระดูกมุ่งหน้าสู่ชายฝั่งเวเนซุเอลากลิ่นของดินและต้นไม้ลอยมาตามลมมันคือกลิ่นของการเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่เมื่อใกล้ถึงแผ่นดินประเทศเวเนซุเอลาซิลแวงที่ดีใจมากจนเกินไปเขาพุ่งตัวลงจากแพเพื่อเดินบนดินโคลนแต่ผืนดินนั้นกลับไม่ใช่ดินแข็งมันคือโคลนดูดที่กำลังจะพรากชีวิตของเขาไปอองลีพยายามจะช่วยเหลือแต่ร่างกายของเขานั้นไม่มีแรงมากพอซินแวงค่อยๆจมลงสู่โคลนจนเหลือเพียงมือที่ชูขึ้นเหนือโคลนก่อนที่ทุกสิ่งจะถูกดูดกลืนหายไปต่อหน้าต่อตาแม้จะเสียใจแต่อองลีต้องพยายามสู้ต่อไปเขาพยายามคลานขึ้นมาบนชายหาดด้วยร่างกายที่สะบักสะบอมแต่หัวใจของเขากลับรู้สึกพองโตเขาร้องไห้ออกมาอย่างบ้าคลั่งและในที่สุดเขาก็เป็นอิสระในเวลาต่อมาชายชราชาวจีนคนหนึ่งเดินทางมาพบเขานอนหมดสติอยู่เขาจึงพาตัวอองลีไปพักในกระท่อมไม้ริมฝั่งเขามอบน้ำสะอาดและยาสมุนไพรเพื่อช่วยรักษาแผลที่เน่าเปื่อยเมื่อร่างกายของอองลีฟื้นตัวขึ้นเขาพยายามรวบรวมพละกำลังและเดินทางต่อไปยังจอร์จทาวน์ก่อนจะมุ่งหน้าสู่เวเนซุเอลาที่นั่นเขาเริ่มทำงานทุกอย่างเพื่อสร้างตัวตนใหม่และลบล้างภาพของอดีตนักโทษเวลาผ่านไปหลายปีอองลีในภาพลักษณ์ใหม่เขาสวมชุดสูทสีขาวและยืนอยู่หน้าร้านอาหารของตัวเองในคารากัสเขาได้กลายเป็นพลเมืองของเวเนซุเอลาผู้มีเกียรติเขาได้พบกับลิต้าหญิงสาวชาวเวเนซุเอลาที่จะกลายเป็นคู่ชีวิตของเขาเธอคนนี้คือคนที่ช่วยเยียวยาบาดแผลทางจิตใจจากขุมนรกสีเขียวส่วนครอบครัวหญิงพื้นเมืองสองพี่น้องนั้นที่เคยมีลูกด้วยกันไม่ได้ถูกกล่าวถึงเราไม่รู้ว่าลูกๆของเขาจะเป็นอย่างไรในวัย62ปีอองลีเริ่มจรดปากกาเขียนบันทึกความทรงจำเขาเติมเต็มความทรงจำด้วยสมุดบันทึกถึง13เล่มด้วยเรื่องราวการต่อสู้และความอายุติธรรมที่เขานั้นได้รับอองลีจ้องมองสมุดบันทึกกองโตที่เขียนยังเสร็จสมบูรณ์แล้วเขารู้ว่าความลับของเกาะปีศาจกำลังจะถูกเปิดเผยให้คนทั้งโลกได้รับรู้หนังสือปาปิลอนถูกวางขายในปี 1969 และกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกมียอดขายถล่มทลายและถูกแปลเป็นภาษาต่างๆมากมายแต่เมื่อชื่อเสียงเริ่มโด่งดังนักข่าวกับเริ่มขุดคุยและค้นหาความจริงในหนังสือแต่อองลียืนยันอย่างหนักแน่นว่ามันคือความจริงที่เขาต้องเผชิญแรงกดดันจากหนังสือปาปิลอนทำให้โลกกลับหันมาสนใจความโหดร้ายของคุกเฟรนช์เกียนาจนนำไปสู่การปิดตัวอย่างเป็นทางการในที่สุดรัฐบาลฝรั่งเศสประกาศอภัยโทษให้อองลีในที่สุดเขาได้กลับมาเยือนปารีสอีกครั้งเขาได้เดินผ่านถนนมองมาร์ทอีกครั้งในฐานะสุภาพบุรุษผู้มีเสรีภาพเรื่องราวของเขายังถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ในฮอลลีวูดทำให้จิตวิญญาณแห่งผีเสื้อของเขากลายเป็นความทรงจำของคนรักภาพยนตร์ทั่วโลกและในวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 1973 อองลี ชารีแยร์เสียชีวิตลงที่กรุงมาดริดปิดฉากตำนานผู้ที่สูญสิ้นอิสรภาพที่ไม่มีวันยอมแพ้อองลี ชารีแยร์พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีกำแพงใดกักขังมนุษย์ที่มีหัวใจไม่ยอมแพ้ได้และปีกผีเสื้อของเขาจะยังคงโบยบินตลอดไปบทสรุปเรื่องราวและมุมมองแนวคิดของอองลี ชารีแยร์สิ่งแรกเนี่ยมันคือเรื่องความทรหดของมนุษย์ครับชีวิตของอองลีพิสูจน์ให้เห็นว่าจิตวิญญาณที่เข้มแข็งสามารถเอาชนะความโหดร้ายของคุกเฟรนช์เกียนาได้แม้จะถูกขังเดี่ยวในความมืดมิดนานนับปีร่างกายถูกจองจำแต่ใจของเขานั้นไม่เคยยอมจำนนเขาเลือกรอคอยจังหวะที่เหมาะสมครับเสรีภาพไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่มาจากการเฝ้าสังเกตและการใช้สติปัญญาอองลีใช้ความรู้จากกองทัพเรือศึกษาจังหวะของมหาสมุทรจนค้นพบคลื่นลูกที่7ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่พาเขาพ้นจากนรกแห่งนี้
และสุดท้ายความสำคัญของมิตรภาพและความเชื่อมั่นแม้ในที่ที่มืดมิดที่สุดมิตรภาพระหว่างเขากับลุยส์เดกาและซิลแวงเพื่อนของเขาที่จากไปในช่วงสุดท้ายรวมทั้งความช่วยเหลือจากผู้ป่วยโรคเรื้อนและเผ่าพื้นเมืองคือสิ่งที่ช่วยเหลือหล่อเลี้ยงความเป็นมนุษย์เอาไว้การเชื่อใจในพวกพ้องคือพลังที่ทำให้เขามีอิสรภาพอีกครั้งบทสรุปส่งท้ายเรื่องราวปาปิยองนั้นจะยังคงเป็นตำนานที่เตือนใจเราเสมอว่าไม่มีคุกใดกักขังหัวใจที่รักษาเสรีภาพได้ตราบใดที่เรายังมีความหวังปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นได้เสมอมหากาพย์ชีวิตของอองลีชาลีแยหรือปาปิยองมอบบทเรียนอันทรงพลังเกี่ยวกับความทรหดของมนุษย์แม้ว่าการแหกคุกนั้นจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแต่ความเชื่อที่ว่าเสรีภาพคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่มันคุ้มค่าแก่การแลกมาด้วยชีวิตขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับช่อง Mad Time Machine ในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางย้อนเวลาครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดแมทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ